เปียกแล้วมันแรงมากเลยดอกโยโดนเปียกเลยเปียกเลยอันนี้จะเดินถอยหลังนี่ก็หายขึ้นนะพรุ่งนี้มาถึงแน่นอนเนี่ยว้ายกลับบ้านโอเค